รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยรถโรงเรียน School Rangers มาแล้วจ้าสัปดาห์นี้ยังอยู่กันต่อที่โรงเรียนจ่านกร้องจังหวัดพิษณุโลกนะครับโรงเรียนนี้มีดีไม่แพ้ที่ใดวงดนตรีลูกทุ่งที่ได้รับรางวัลการันตีมานับไม่ถ้วนนักกีฬาเทควันโดเก่งระดับเซียนวงโยธวาทิตที่โด่งดังไปไกลระดับโลกและทีมกองน้อยสตูดิโอทีมภาพยนตร์สั้นที่ผลงานไปคว้ารางวัลที่1ระดับประเทศมาแล้วพบกันทั้งหมดนี้ได้ในรถโรงเรียน School Rangers จากนกร้องสนับสนุนโดยแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นยังไงคลิก lactasoy.com สัปดาห์ที่แล้วกำลังมันเลยทีเดียวเพราะมีเรนเจอร์รับเชิญสายฮาอย่างเจนนี่ปานันมาสร้างสีสันความสนุกดูนางครับแค่เปิดตัวมาก็เล่นใหญ่อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวครับแม่มาเริ่มกันที่เกมแรกกันดีกว่าครับกับเปิดประตูดูโรงเรียนกับโจทย์พานักเทควันโดเหรียญทองไปตามหาเมนูสุดโปรดของโจ๊กโซคูศิษย์เก่าโรงเรียนจ่านกร้องและรับคำใบ้เพื่อไปถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุดแต่ละทีมนี่เรียกได้ว่ามีวิธีการเลือกนักเทควันโดที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้มีคนโกงนะจ๊ะดูเอาแล้วกันฮะทั้งที่เห็นกันจะเนี่ยก็ต้องโดนทำโทษไปสิและที่จับไม่ได้คาหนังคาเขาเนี่ยก็มีนะฮะโอ้แต่ในที่สุดทีม A นิกกี้และอาร์มก็ตีไข่แตกทำคะแนนนำชาวบ้านเข้าไปได้ก่อนถึง4คะแนนแม่ต่อกันที่เกมที่2ครับกับการใช้สกิลนักเทควันโดเอาเท้าเนี่ยจุ่มสีและเตะให้สูงที่สุดงานนี้เนี่ยมีคนล้มไม่เป็นท่าเนี่ยหลายต่อหลายรายเลยแหละครับคุณเจนนี่ปานันเนี่ยก็เกือบตายลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นเลยนะครับแม่ดูสภาพสิฮะทุ่มเทขนาดเนี้ยมันก็น่ายกนิ้วให้จริงๆนะครับและพอถึงตาของซิงก็สู้สุดทรีนเลยล่ะฮะจนเพื่อนเนี่ยร้องโอ้โหแม่และชนะไปได้ในที่สุดนะจ๊ะโอ้ทำให้ตอนนี้นิกกี้มีคะแนนนำโด่งถึง5คะแนนอาร์มและออฟตามมาติดที่4คะแนนครับตามมาด้วยกันซิง3คะแนนและที่โหลเลยเนี่ยก็คือใครล่ะก็เจนนี่กันแหละครับที่มีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นโว้ยแต่มิชชั่นยังไม่จบนะจ๊ะใครจะเป็นศพโดนทำโทษเดี๋ยวรู้ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณการแสดงจากวงโยธวาทิตของโรงเรียนจ่านกร้องด้วยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่เขาลำกันตรงนั้นน่ะกระบองอ่ะเฮ้ยน้องอะไรครับเขาไม่ได้เรียกลำกระบองเขาเรียกอะไรอ่ะคาเลือกกาดรู้ได้ไงอ่ะตอนม.ปลายพี่ทำมาเฮ้ยไม่มีเขาไม่บอกเลยเราไปดูกติกากันเลยดีกว่ากติกาก็คือแบ่งเหล่าเรนเจอร์สออกเป็น2ทีมแต่ละทีมจะต้องร่วมกันทำการแสดงกับน้องๆคัลเลอร์การ์ดตัวจริงโดยให้เวลาฝึกซ้อมกันเพียง15นาทีเท่านั้นนะครับและจะมีผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ตัดสินคะแนนทีมไหนโชว์ได้สวยงามเข้าตากรรมการมากที่สุดก็ชนะไปเลยจ้าผมว่าเรามาแบ่งทีมดีกว่าก่อนเริ่มเกมก็มาทำการโอน้อยออกกันก่อนไม่แน่นะจ๊ะแพ้ชนะอาจจะวัดกันที่ตรงนี้ก็ได้
มาแอบดูทีม A ซุ่มซ้อมกันก่อนเริ่มจากออฟที่ดูเอาจริงเอาจังมากนะฮะนี่หน้าคนตั้งใจมันต้องอย่างเงี้จริงจังว่ะโยนโถแล้วโอ้ไม่เป็นไรจ้ะเอาใหม่เนาะออฟสู้ๆมาดูตัวเก่งของทีมอย่างอาร์มกันบ้างครับงานเนี้ยดูชิวๆนะฮะแม่แบ่งความเก่งให้เพื่อนบ้างดีอาร์มนิดนึงเนาะว้าวและมาที่ซิงที่ดูเหมือนจะอ่อนที่สุดนะครับแต่ก็สู้ไม่ถอยนะบอกก่อนดูดิโอ้โหเฮ้ยใช้ได้มีทรงอยู่ว้าเพอร์เฟกต์ว่ะแข่งจริงๆเลยจะเยี่ยมขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับไม่รู้ไปดูกันใช้ได้แต่ว่ายังไม่พร้อมเพรียงระหว่างที่นิกกี้พูดให้อาจารย์หักคะแนนน้องๆอยู่นั้นอาร์มซิงก็พลิกเกมเอาน้ำมาเสิร์ฟอาจารย์ซะอย่างนั้นครับนี่เขาเรียกว่าติดสินบนหรือเปล่าครับเนี่ยไม่รู้ว่าเก๊กฮวยทำไมเก๊กฮวยสำหรับคะแนนขนาดไหนนะครับอาจารย์บริรัตน์ครับให้กี่คะแนนครับกับโชว์นี้ครับเชิญครับท่านต่อไปครับดร.สุภเลิศครับ7 คะแนนและสุดท้ายครับครูสุจิตรากี่คะแนนขอบคุณครับเราเอาแบบเบๆแล้วกันตอง8อย่างน้อยแล้วเราต้อง8แบบไม่ต้องเสิร์ฟน้ำด้วย ดูท่าทางลีลาความพร้อมเพรียงในการโชว์คัลเลอร์การ์ดของออฟอาร์มซิงแล้วก็ใช่ย่อยทีเดียวนะครับขนาดมีเวลาซ้อมนิดเดียวเนี่ยก็ยังจบได้อย่างสวยงามเลยล่ะฮะทำให้ได้คะแนนไปถึง23คะแนนส่วนอีกทีมเขาก็ข่มเอาไว้ว่าจะทำให้ได้คะแนนจากอาจารย์เนี่ยอย่างน้อยคนละ8คะแนนเลยนะครับนิกกี้เจนนี่กันจะทำได้สำเร็จตามที่พูดเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันครับเสียงตามสายสวัสดีทุกคนเสียงตามสายวันนี้ก็อยากจะมาถามเพื่อนๆกันหน่อยว่าเห็นผลงานใหม่ของแฟนเราหรือยังนี่ก็ใครล่ะหนุ่มก็อตเซเว่นไงล้อเล่นนี่ดูโฆษณาตัวใหม่ของเอสโคลาแล้วชอบมากเลยนะใครจะไปคิดว่าจะได้เห็นไอดอลเกาหลีอันดับ1อย่างก็อตเซเว่นมาลองเล่นอะไรสนุกสุดขั้วแบบไทยๆด้วยการเต้นเกาหลีผสมกับการละเล่นไทยๆอย่างราวกระทบไม้บอกเลยน่ารัก และล่าสุดเอสโคลานี่เขารู้ใจแฟนคลับยิ่งกว่าใครเลยนะจัดหนักความฟินด้วยการชวนแฟนๆกว่า 1,000 คนมาดูโฆษณาชุดนี้ก่อนใครในโลกกับกิจกรรมเอสซ่าสีสุดขั้วตอนม่วนอีหลีกับก็อตเซเว่นเพิ่มความพิเศษด้วยภาพเบื้องหลังสุดฟินและการแสดงเอ็กซิบิชันชุดคอสตูมก็อตเซเว่นที่ให้แฟนๆได้สัมผัสถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดโอ้ยเห็นหน้าแต่ละคนฟินขนาดนี้ครั้งหน้านี่ก็จะไม่พลาดเหมือนกันอยากรู้ข้อมูลกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมคลิก facebook.com/escola วันนี้ขอตัวก่อนนะจะรีบไปดูก็อตเซเว่นอีกรอบไปแล้วบาย เมื่อช่วงที่แล้วเหล่าเรนเจอร์สได้แบ่งออกเป็น2ทีมออฟอาร์มซิงและนิกกี้เจนนี่กันเพื่อแข่งโชว์คัลเลอร์การ์ดร่วมกับน้องๆโรงเรียนจ่านกร้องโดยมีอาจารย์เป็นคณะกรรมการตัดสินครับทีมที่เริ่มโชว์ก่อนทีมแรกเป็นทีมของออฟ
อาร์มซิงที่ซุ่มซ้อมกันสดิบดีพอถึงเวลาโชว์จริงเนี่ยเรียกได้ว่ามั่นใจฟุดโดยเฉพาะอาร์มนะครับจับตาดูให้ดีแต่ความพร้อมเพรียงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเฉียบเท่าไหร่นะจ๊ะทำให้ได้คะแนนรวมไป23คะแนนมาดูกันต่อว่าทีมนิกกี้เจนนี่ซิงที่คุยเอาไว้อย่างเยอะแยะเนี่ยว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องได้คะแนนจากอาจารย์คนละ8คะแนนนะครับตอนซ้อมพวกเขาจะเป็นยังไงไปดูสภาพกันเลยดีกว่าครับเอาล่ะฮะทีม B เริ่มจากรุ่นใหญ่อย่างพี่นิกกี้ครั้งแรกเนี่ยก็จะเก๊ๆกังๆหน่อยนะเอ้าเดี๋ยวนะยังไม่ทันไรก็ถอซะแล้วเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยไหวปะเนี่ยเอาเจนนี่แค่เห็นน้องคัลเลอร์การ์ดเนี่ยก็ถึงกับอึ้งกิมกีเลยหรือยังไงอะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้สิเจนนี่มาที่กันครับถึงตัวจะน้อยสั้นกว่าไม้คัลเลอร์การ์ดนิดเดียวแต่ก็ดูสู้สุดใจนะจ๊ะเอาสิเฮ้ยเดี๋ยวสู้เขา1 2 3โยนโอ้โหไม่เบาเลยครับนิกกี้ใช้ได้ว่ะมาดูเจนนี่ครับ1 2 3โยนโอ้โหตุกซะอย่างนั้นนะเอาไม่เป็นไรเอาใหม่แล้ว1 2 3โยนว้าวมานี่แค่ซ้อมนะครับยังเป๊ะขนาดนี้แข่งจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันไม่ค่อยมีท่าเลยจากครับมันไม่พร้อมกันเลยครับอาจารย์ครับท่าอย่างน้อยอาจารย์ถ้าแค่นี้28ก็พอไม่ต้องถึง58หรอกอาจารย์อาจารย์ค่ะถ้าเล่นท่ายากแต่ไม่มั่นใจเล่นไปก็โดนหักคะแนนไม่แต่ผมมั่นใจไงพอหนูท่ายากก็มีถึงจะน้อยแต่เขามีท่ายากค่ะอยู่ที่อาจารย์แล้วครับครับผมท่านแรกนะครับคืออาจารย์วลีรัตน์นะครับวงสุดนะครับผมอาจารย์ให้กี่คะแนนครับท่านต่อมานะครับดร.สุภเลิกวังซ้ายครับผมอาจารย์ให้กี่คะแนนครับแจมแจดันแจมว้าวนับบัดนาวนั้นโดนใจท่านสุดท้ายนะครับจะเป็นคนตัดสินชะตากรรมวันนี้ของคุณเจนนี่ปานันนะครับนั่นคือคุณครูสุจิตราทรัพย์พึ่งให้คะแนนเลยครับผมหนูทำกันพร้อมมากเลยนะคุณครูค่ะใจร้ายเธอน่ะใจร้ายรู้ไหม22 ต่อ 23ทีมเราดีใจกันอย่างกระเจ้าเข้าเลยทีเดียวนะครับทั้งออฟซิงอาร์มส่วนทีมที่แพ้นั่นน่ะล่ะครับก็จะต้องกลับไปดูแลกันเองนะครับคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเพื่อเป็นการประกาศศักดิ์ศรีของคนที่ทำได้ดีที่สุด1 ใน 6 คนนี้นะครับผมเราจะให้ท่านอาจารย์ดร.สุภเลิกนะครับบอกว่าคนคนนั้นอยู่ในทีมที่1หรือในทีมที่2อาจารย์ครับอยู่ในทีมไหนครับอาจารย์ครับอยู่ในทีมไหนครับทีมที่1เฮ้ยนี่ก็รู้แล้วทีมเราปะเนี่ยทีมคุณทีมที่2มาตีทองยังอย่าพึ่งและรางวัลเบสเพอร์ฟอร์แมนซ์เป็นของอาร์มครับน้องอาร์
เก่งจริงๆเรนเจอร์อาร์มสมกับความมุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่ตอนซ้อมยันแข่งจริงเลยนะครับขนาดประกาศผลเนี่ยยังเล่นใหญ่ลงไปกราบขอบคุณคณะกรรมการกับพื้นเลยทีเดียวสมแล้วนะครับกับรางวัล Best Performance ว้าแบบนี้เนี่ยก็รับคะแนนพิเศษเพิ่มไปเลยจ้ะ1 คะแนนเอาละมาตอกย้ำคะแนนกันให้ชื่นใจและเจ็บใจเล่นกันอีกสักทีอาร์ม6 คะแนนเจนนี่ผู้น่าสงสาร1 คะแนนจ้ามิชชั่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ให้เหล่าเรนเจอร์สไปพักสักประเดี๋ยวมิชชั่นหน้ารับประกันความมันจะเป็นอะไรช่วงหน้ารู้กันPlay เด็กซ่าท้าดวลสนับสนุนโดยใหม่ S-Play Mango บิงซูและเมลอนบิงซูมาท้าดวลความอร่อยกันสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนชายล้วนเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนั่นก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับโรงเรียนนี้นะครับเขาบอกว่าด้านวิชาการเป็นเลิศด้านกีฬาก็เด็ดยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยโรงเรียนเอกชนชายล้วนชื่อดัง1 ใน 4จตุรมิตรที่มีตัวท็อปทางด้านกีฬาอยู่เทียบล่าสุดได้รับรางวัลจากการแข่งขันกอล์ฟสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนโดยน้องสหชาติหนูสมเดี๋ยวเรามาเจอตัวท็อปของเราเลยดีกว่านะครับขอเชิญน้องเชฟวี่ครับสวัสดีครับโอ้โหมารยาทดีมากนะฮะน้องเชฟวี่ครับเราเป็นตัวท็อปทางด้านไหนครับด้านกีฬากอล์ฟครับกีฬากอล์ฟนะครับผมแล้วที่เราเคยไปแข่งมาเนี่ยสนามไหนยากสุดแล้วก็เคยได้รางวัลอะไรมาบ้างสนามที่ประเทศจีนนะฮะผมได้รางวัลชนะเลิศมาฮะจากไทยนั้นจูเนียร์กอล์ฟแชมเปี้ยนชิพครับน้องเชฟวี่ครับเดี๋ยววันนี้พี่มีสนามกอล์ฟจำลองนะฮะมาให้น้องเชฟวี่โชว์ความแม่นซะหน่อยว่าจะแม่นขนาดไหนได้ไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอาล่ะครับแม่นไม่แม่นเดี๋ยวรู้กันลูกแรกลงไปแล้วครับนิ่มๆลูกที่2เพิ่มความแรงเล็กน้อยแต่ก็ยังลงหลุมอยู่ดีครับแม่ลูกที่3ลูกที่4นี่เริ่มชิวๆแล้วนะฮะลูกสุดท้ายสบายๆเชฟบี้ทำได้อยู่แล้วโอ้ตีแค่นี้นะครับง่ายๆเบๆนะพี่ว่าพี่ทำได้เดี๋ยววันนี้เรามาท้าดวลกันนะครับได้ครับแต่ว่าก่อนจะท้าดวลเดี๋ยวเราไปดูกติกากันครับกติกามีอยู่ว่าแต่ละทีมต้องตีลูกกอล์ฟให้ลงหลุมโดยผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆให้ได้เยอะที่สุดภายใน1 นาทีทีมไหนได้แต้มเยอะสุดก็ชนะแล้วก็รับรางวัลไปเลยปกติเนี่ยเวลาที่พี่จะตีกับใครเนี่ยพี่ไม่ตีคนเดียวพี่ต้องยกพวกมาตีเพราะฉะนั้นวันนี้นะพี่มีตัวช่วยนะครับผมขอเชิญเด็กซ่าของผมทั้ง2 คนเลยครับนะฮะวันนี้เราจะมาลุมตีเขาคนเดียวโอเคป่ะฮะนะฮะกลัวไหมมากัน3 คนเลยนะไม่กลัวหรอกไม่เบย์มันยังไงมันเราเก่งขนาดไหนนะฮะดีกรีแชมป์โลกครับเราจะแข่งยังไงไหนเราพูดสิแล้วเดี๋ยวผมต่อให้พวกพี่เลยให้พวกพี่เนี่ยเหลือสิ่งกีดขวางแค่1 ชิ้นเองแล้วให้พี่3 คนผัดกันตีภายใน1 นาทีโอเคนะให้ลงหลุมใช่ครับแต่เราก็สิ่งกีดขวางเยอะๆเหมือนเดิมใช่เอาเป็นว่าเอาตามนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดวลกันดีกว่านะครับ Let's play น้องเชฟวี่พร้อมไหมครับพร้อมแล้วครับพร้อมนะฮะพร้อมแพ้แล้วใช่ไหมครับ3 2 1ไปเวลาเริ่มเดินไม่ทันไรครับลูกแรกเด็กตัวท็อปก็ตีลงหลุมไปอย่างมั่นใจโอ้โหลูกแรกก็เข้าแล้วลูกที่2นะฮะมีฉลับเล็กน้อยแต่ก็ยังลงอยู่ดีครับเฮ้2 ลูกโอ้เล็งไปเล็งมาเวลาเหลือน้อยแล้วเชฟบี้จะตีลงอีกสักลูกได้ไหมนะมาลุ้นกันโอ้โหลงไปแล้วครับสุดยอดจริงๆฮะหมดเวลาเห็นทีมอาร์มและเด็กซ่ามั่นอกมั่นใจขนาดนี้นะครับเห็นทีต้องขอดูลีลาการตีซะหน่อยว่าเก่งอย่างที่พูดหรือเปล่าเริ่มที่เด็กซ่าครับลูกแรกก็ติดตุ๊กตาซะแล้วครับต่อด้วยอาร์มเอาล่ะเล็งดีตีดีก็ได้มาแล้วครับ1 ลูกคนต่อไปเอาละฮะออกไปด้านข้างซะอย่างนั้นครับส่วนลูกนี้เข้าเต็มตุ๊กตานะฮะไม่ใช่หลุมนะฮะโอ้ยเรามาสรุปผลการแข่งขันนะครับทีมผมนะฮะทำไปได้1 ลูกครับไม่เป็นไรเราทำเต็มที่แล้วเพื่อนๆส่วนน้องเชฟวี่นะฮะทำไปได้ทั้งหมด
เป็นผู้ชนะไปเลยขอบคุณหน่อยเป็นตัวท็อปตัวจริงแบบนี้นะครับก็รับไปเลยทุนการศึกษามูลค่า 2,000 บาทพร้อมกับกิฟต์เซต S Play รสชาติใหม่3ความซ่าท้าดวลความอร่อยครับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณตัวท็อปของเราด้วยนะครับน้องเชฟวี่นะฮะแล้วก็ขอบคุณเด็กซ่ารับเชิญของผมด้วยนะฮะ2คนนี้นะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับเอาละครับผมครั้งหน้าเราจะไปท้าดวลกันที่โรงเรียนไหนนะฮะต้องติดตามนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับช่วงที่แล้วเราได้รู้ผลกันไปแล้วนะครับว่าเรนเจอร์ทีมไหนชนะไปในการแข่งขันโชว์คัลเลอร์การ์ดโดยมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากโรงเรียนจ่านกร้องมาตัดสินทีมที่1ออฟอาร์มซิงลีลาดีท่ายากเพียบแต่ยังไม่ค่อยพร้อมเพรียงก็รับไปก่อน23คะแนนส่วนทีมที่2นิกกี้เจนนี่กันหวังจะมาเหนือเน้นพร้อมเพรียงแต่ท่าก็น้อยไปหน่อยแถมยังไม่ค่อยมั่นใจอีกนะครับก็เลยทำให้ได้คะแนนไปแค่22คะแนนแพ้ไปจ้าส่วนทีมที่ชนะก็ดีใจซะไม่มีละฮะแถมอาร์มเนี่ยก็ยังได้รางวัลพิเศษ Best Performance ทำให้ตอนนี้เรนเจอร์แต่ละคนมีคะแนนดังนี้แต่มิชชั่นของเรายังไม่หมดนะจ๊ะแต่จะเป็นมิชชั่นเกี่ยวกับอะไรไปดูกลับมาอยู่กันต่อกับรายการรถโรงเรียนสกูเรนเจอร์นะครับผมและนี่ก็คืออีกหนึ่งของดีของเด็ดของโรงเรียนจ่านกร้องวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องถือว่าเป็นแถวหน้าของวงดนตรีลูกทุ่งนักเรียนของระดับประเทศเลยนะครับการันตีความสุดยอดตัวจริงด้วยการกวาดรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน4ถ้วยและรางวัลอีกมากมายนับไม่ถ้วนเชียวนะครับหนึ่งในองค์ประกอบของวงนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องๆแดนเซอร์ที่พากันออกสเต็ปกันอย่างสดใสเลยนะครับซึ่งการเข้าร่วมเนี่ยถือว่าไม่ง่ายเลยนะจะบอกให้5 6 7 8เด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบโอ้โหว่าเรามาแบ่งทีมดีกว่าคุณเป่ายิงฉุบกันจุบ2 3ฮึบอะไรยังเอาใหม่กี่ที1 2 3เป่ายิงฉุบเราลงมาบ้างไงโอเคได้ชนะไปด้วยกันอาจจะมีสิทธิ์เลือกก่อนลูกทีมคนแรกมีออฟมีซิงมีกันมีพินิกกี้อาร์มเลือกใครครับคนแรกเข้าทีมอาร์มครับเจนนี่ให้ผมเลือกเหรอครับอาร์มเลือกเราจะชนะไปด้วยกันพี่อาร์มว่าล่ะฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งกูลงภูเขากอดขาเธอเอาไว้ไม่อยากแพ้ไม่รู้ว่าแกตั้งใจเล่นมากพี่รักเรามากกว่าเลโอซะอีกนี่นะเราอ่ะผมเนี่ยไม่ใช่คนคิดมันจบแต่ผมให้ใจ ถ้าเกิดทุกคนจะอยากอยู่ทีมผมอย่างนี้รายการนี้ไม่ต้องมีพี่เจนนี่ก็ได้ป่ะถ้าไม่มีกูพวกมึงก็โดนทำโทษเองนะไม่ได้ต้องมีไว้เลือกเลยครับคนแรก
เข้าทีมแอมครับพี่นิกกี้ครับเอาละเล็งไว้อ้อนวอนฉันหน่อยเร็วขอให้ไม่เลือกสิ่งอย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใครเจ็บหนักนะสิงอะไรลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดีฉันจะไม่ปล่อยให้แกไปอยู่ในทีมที่ได้คะแนนเยอะหรอกครับลูกทีมคนสุดท้ายของคุณครับระหว่างอ๊อฟกับกันคุณจะเลือกใครเข้าทีมครับผมเลือกอัธพันธ์ครับเข้าใจความรู้สึกผมยังผมเพิ่งเข้าใจไอ้สิ่งเมื่อกี้ว่ามันรู้สึกยังไงบ้างครอบครัวเราสุขสันต์ครับแต่มันจะไม่ตลอดไปชีวิตเราจะรุ่งเรืองนะฮะต่อจากนี้ครับผมตอนนี้เราได้ลูกทีมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกติกากันครับกติกาก็คือแบ่งเหล่าเรนเจอร์สออกเป็น 2 ทีมแต่ละคนในทีมจะต้องฉีกขาให้ได้พื้นที่มากที่สุดใครที่เหลือพื้นที่ระหว่างพื้นกับขาน้อยที่สุดทีมนั้นชนะไปเลยโอ้ยหวาดเสียวตอนนี้เราจะเริ่มมิชชั่นกันอวดสกิลกันหน่อยเจ๋งแค่ไหนครับเรื่องของการลงต่ำเนี่ยถนัดอยู่แล้วไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดูหมายถึงนิสัยหรือเปล่าลงสันดานไม่มีอะไรดีเลยครับผมเป็นตัวแต่ว่าเป็นคนที่มีความพยายามครับผมแล้วเราอ่ะผมบอกเลยผมต้องไม่แพ้ยังไงก็จะไม่แพ้เพราะแพ้ไม่ได้เลยแพ้ไม่ได้แล้วของผมนี่ผมบอกเลยว่าคนที่ผมเลือกมานั้นจะทำให้ทีมผมชนะแน่นอนครับเลือกมาแล้วใช่ครับพี่อาร์มเลือกกันไงก็ต้องสู้เพื่อพี่อาร์มไม่ทีมคุณแบบอายุค่อนข้างเยอะแล้วกันเที่ยวมันอาจจะแบบโอ้สิงถ้ากูเยอะเอ็นนี่แหละโอเคทีมไหนเริ่มก่อนฝั่งนี้เล่นก่อนคะแนนน้อยกว่ามันหยามแม่มันตั้งเอาเลยนะส่งใครพี่นี่ส่งใครมาล่าเริงเที่ยวไม่ต้องชวนฉันไปเที่ยวแล้วนะเฮ้ยเกี่ยวเอาใครจะออกมาคนแรกครับน่าจะเป็นความขายหน้าของพี่ไม่เราต้องชนะจะได้ปันอันคนแรกครับมาเหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดูยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยรีบเข้ามานะพอแล้วหยุดแล้วมาเร็วโอ้ตัวเก่งมากขาเป็นไรเส้นประสาทน่าจะขาดแล้วต่อไปครับทีมผมนะครับพี่อาร์มจะส่งใครแล้วแต่พี่อาร์มเลยผมมีตัวจี๊ดของผมจะเปิดด้วยตัวจี๊ดของผมก่อนไปแล้วอัตพันธ์มันไงเอียงลงอ่ะไม่ลงโอ้ย
มเอาปากกาเอียงลงไปอย่างเงี้ยท่านเห็นอยู่ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะพี่เนไม่เอียงต่อไปอัพคนที่2ส่งให้พร้อมครับเต้นก่อนการเก่งว่ะพี่ก้อนทำไมทีมผมวัดโต้ตรงมาอยู่ทีมเดินจุดละอะไรเขี่ยครับต่อไปนะครับตาพี่นิกกี้ครับไปครับพี่นิกกี้โอเคไอ้ทิงมึงเตะหัวผมไม่กล้าเตะพี่ชายสุดที่รักหรอกต่อไปตาไฮซิงซิงคนละทีมนี่หว่ามิวสิกลงไปเองอย่ากดเจ็บที่ไรร่องรอยไม่มีแผลแต่แบบนี้นี่คืออกหักใช่ไหมลงเองโอ้ยน้องกันเก่งมากเก่งกว่าทุกคนเลยน้องกันเก่งมากเก่งกว่าทุกคนเลยคนสุดท้ายครับเลยนอนเต้ไม่ถูกใจหรอกทำไมเดี๋ยวพี่ครับสักทีเถอะเอาวัดได้วัดขนาดเนี้ยเกินไปมันต้องวัดพี่เอาลงไปอีกจับไปเอามาแปะเลยเมื่อกี้ไม่น่าแตะไปเลยอ่ะทำไมครับถ้าไม่แตะมันก็จะลงไปอีกโอเคเมื่อกี้นะครับเกมฉีกขาเนี่ยทีมที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมเจนนี่หรือว่าทีมคุณอาร์มจะเป็นผู้ชนะนะครับผมคะแนนของเราทีมเจนนี่ได้ไป72 เซนติเมตรอันนี้เป็นความยาวของขารวมกัน3 คนโอเคนะครับและอีก1ทีมนะครับเป็นทีมคุณอาร์มเนี่ย3 คนได้ไปประกาศ84
แหละครับกับมิชชั่นฉีกขาสุดโหดร้องโอดโอยกันเป็นแถวๆเลยแหละครับแต่ก็ทำให้ทีมอาร์มกันนิกกี้ชนะไปได้เพิ่มคนละ1คะแนนส่วนเจนนี่ออฟซิงคะแนนเขาก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะและดูเหมือนว่าก็จะได้คนแพ้แล้วล่ะครับน่าจะใครอีกล่ะครับก็เจนนี่ไงช่วงหน้าได้เวลามาทำโทษเรนเจอร์ที่พกพลังมาไม่พอสู้เพื่อนไม่ได้ด้วยบทลงโทษสุด ปนน้ำตานิดๆแบบนี้ฉันไม่ใช่ผู้ชายชั่วไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงเลวร้าย กลับเข้าสู่รายการรถโรงเรียน School Rangers ช่วงที่น่าดูที่สุดกันนะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่ามี1คนในวันนี้ที่จะต้องโดนทำโทษมาดูตารางคะแนนให้เห็นกันจัดๆซะหน่อยนะครับว่าใครคือผู้โชคดีคนนั้นจากการเล่นเกมทั้งหมดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนถึงสัปดาห์นี้ครับคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดนั่นก็คืออาร์มรองลงมาคือนิกกี้ออฟตามมาติดๆก็คือกันซิงได้ไป4คะแนนและคนที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดทำคะแนนไปได้เพียง1คะแนนเท่านั้นนั่นก็คือใครล่ะฮะคุณป้าเจนนี่ปานันนั่นเองบทลงโทษครั้งนี้จะเป็นยังไงไปหากันเลยนี่นะครับเป็นเวลาแห่งความทุกข์ทรมานของคุณเจนนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้อยู่กับมึงนี่ไงความรักหน่อยแสดงความรักความรักของเธอคู่แท้ที่หาเป็นเจกติกามีอยู่ว่าคุณต้องเต้นบนโลโก้โลโก้คุณต้องเต้นบนเลโก้อันนี้บทลงโทษของผู้แพ้ของเราวันนี้ก็คือเจนนี่ต้องเต้นเพลงหญิงล้านลาของหญิงลีศรีจุมพลบนตัวต่อเลโก้ความยาว1 ฮุกแม่ดูเหมือนจะจิบนะครับแต่ถ้าใครได้ลองเหยียบรับรองว่ามีร้องอดครวญแน่นอนโอ้ยเริ่มเลยเรียบเลยฉันไม่ใช่ผู้ชายชั่วไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงเลวร้ายฉันไม่ชอบผู้หญิงยันโยเป็นบางอินเนอร์ไปไหนอินเนอร์ไปไหนอินเนอร์ไปไหนถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้าเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพาเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมไม่ได้โทษลืมกดอ่านเข้าไม่ได้ก็ไม่ได้เอาใหม่มันไม่ไหวอีกรอบเหรอเปล่าจะกลับบ้านปมมือไม่เจนนี่เลยเอาล่ะครับทำโทษผู้แพ้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นชิ้นเลโก้อันเล็กๆแต่เจ็บใช่เล่นเลยทีเดียวนะครับหากันท้องคัดท้องแข็งกันไปเลยเรายังเหลือไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อน้องๆนักเรียนจ่านกร้องไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับอย่างที่เราได้เห็นกันนะฮะว่าโรงเรียนนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆเด่นๆมากมายเลยนะครับและวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องนะครับผมก็เป็นอีก1 อย่างที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนี้จนทำให้โรงเรียนนี้นะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศเลยครับแล้วเดี๋ยวพวกเราชาว School Ranger นะครับจะไปทำอะไรดีๆเพื่อระดมทุนสนับสนุนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องนะครับผมไปเจอกันเลยที่สวนชมนาก่อนจะไปแสดงจริงต่อหน้าประชาชีเหล่าเรนเจอร์สของเราก็ได้ซ้อมร้องซ้อมเต้นกันอย่างจริงจังเพราะตั้งใจที่จะช่วยระดมทุนให้กับน้องๆนักเรียนจ่านกร้องจริงๆนะครับซึ่งไม่ได้มาแค่เหล่าเรนเจอร์สเท่านั้นนะจ๊ะยังมีน้องๆวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนจ่านกร้องเองก็มาร่วมแสดงอีกด้วยครับมาดูกันว่าเหล่าเรนเจอร์สจะระดมทุนได้เยอะขนาดไหนไปดูกันเลยฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลาฉันไม่ชอบความที่เงาฉันชอบคุยทักเมาเที่ยวให้ใส่เรื่องราวดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลาอิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่เลิศไม่สวยบ้านนางฟ้า
อบคุณมากนะครับน้องนักร้องนะครับของวงดนตรีลูกทุ่งนะครับของโรงเรียนจ่านกร้องนะตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับพวงมาลัย80 บาทนะครับทำบุญกันนะครับเพราะว่ารายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับเราจะมอบให้กับวงดนตรีลูกทุ่งนะครับของโรงเรียนจ่านกร้องนะครับแล้วก็สมทบทุนให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับผมตอนนี้อยากดูโชว์ของพี่ๆเลนเจอร์หรือยังอยากไหมพระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกหลากตระการตามาดูเรนเจอร์ร้องเต้นแวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจอยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่น่าก็เลยเก็บปอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยพอเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วอยากบอกจังเลยถึงวันให้รีบโทรหาแล้วไงเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเจ็บรักษายอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ยขอบคุณครับรถแรกของการคล้องพวงมาลัยเชิญท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษายอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกยังมีหนึ่งโชว์ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจนนี่ปานันท์สวัสดีค่ะวันนี้เจ้าปิดโลกค่ะขอเสียงตบมือให้ขบวนการเลนเจอร์ค่ะก็กล้าบอกกล้าบอกถ้าเป็นอะไรก็บอกกันง่ายรับรองจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นลูกอีกอย่างคือหนูอยากเป็นแฟนอายบ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความทรงอ้างจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี เอาละครับโค้งสุดท้ายครับเราจะให้เรนเจอร์นะครับลงไปหาทุกคนครับเพราะว่าเงินทำบุญในวันนี้เราต้องได้มากที่สุดในปัตตภีเรนเจอร์พร้อมไหมพร้อมพวกเราพร้อมไหมพร้อมถ้าพร้อมแล้วลงไปเลยฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงเลิศลาฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงราสุดยอดโอ้โหวันนี้นะครับถือว่าบรรยากาศนะครับของพี่ร้องน้องได้สุดมากๆนะครับตามธรรมเนียมเนี่ยเรามีทุนการศึกษามอบให้ 20,000 บาทครับแต่วันนี้นะครับบวกกับกิจกรรมนะครับพี่ร้องน้องได้หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับเรามีทุนการศึกษาทั้งหมดนะครับ 43,624 บาทสุดยอดได้มากๆนะครับและในโอกาสนี้นะครับขอเชิญท่านผอ.เสน่ห์เทศนานะครับผมผู้อำนวยการโรงเรียน
จ่านกร้องนะครับผมขึ้นรับมอบเลยครับขอเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้พอด้วย ก่อนอื่นต้องขอบคุณทีมงานรถโรงเรียน ให้โอกาสโรงเรียนจ่านกร้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักดนตรีและนักกีฬาของโรงเรียนจ่านกร้อง มีโอกาสได้นำเสนอสิ่งดีๆต่อสาธารณชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนจ่านกร้อง ก็ได้ว่าที่นักเรียนสามารถแสดงออกอย่างสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับก่อนอื่นขอถามพี่เจนนี่ก่อนเลย มาร่วมรายการเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้รู้สึกดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็ร่วมเป็นหนึ่งในกำลังใจให้กับน้องๆที่มีคุณภาพมีความสามารถอย่างน้องๆโรงเรียนจากนกร้องอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ติดตามรายการโรงเรียน School Ranger ด้วยเพราะว่ารายการนี้เดี๋ยวจะไปมอบทุนการศึกษาและมอบกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆแต่ละโรงเรียนนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากรายการของพี่เจนนี่ด้วยนะคะรายการอะไรจ๊ะ เคยเที่ยวไทยนะคะ ไม่มียายแต่ยังมีรายการนะคะ ไหนใครดูเทยเที่ยวไทยบ้างนะ ฝากรายการทีมเกิลนะคะรายการจากคนสวยเพื่อคนสวยนะคะชวนเล่นชาเลนจ์นะคะ เดี๋ยวจะชวนออฟกันซิงอาร์มนิกกี้มาเล่นกันเหมือนเดิมแล้วก็ฝากนะคะอีก3รายการนะคะเป็นรายการอะไรเดี๋ยวติดตามอินสตาแกรมเจนนี่ปานันนะ follow หน่อยขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เจนนี่หน่อยครับ เอาล่ะครับทุกคนครับวันนี้นะฮะรายการของพวกเรานะครับรถโรงเรียน School Ranger นะฮะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงทางช่อง GMM 25 กับรายการรถโรงเรียน School Ranger ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ